แม้ว่ายากที่จะเชื่อแต่เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอมาจริงๆชื่อแซ่อะไรหวังเสี่ยวหมานทำผิดอะไรมาปล้นสุสานดูจากข้อมูลของนายแล้วนายเคยปล้นสุสานพีระมิดเมเซติรามเซในอียิปต์สุสานมารีที่แอฟริกาบนหน้าผาชันสุสานวัดของปาคาวอารยธรรมมายาแห่งเม็กซิโกนายเป็นคนแรกที่เข้ามาถึงที่นี่เพราะปล้นสุสาน คุณตำรวจพวกคุณพูดแบบนี้สำหรับผมแล้วมันคือคำชมนะ ฉันอยากรู้ว่านายไปเรียนรู้วิธีปล้นสุสานมาจากไหนอาจารย์ของผมเป็นนักขุดสุสานอยากเรียนเหรอผมสอนคุณได้นะ ฉันสงสัยมากกว่าถ้านายไม่ถูกจับเป้าหมายต่อไปของนายคืออะไรเคยได้ยินเรื่องราชวงศ์นโมพุทธะไหมมีอายุนับพันปีมาจนถึงทุกวันนี้กษัตริย์ในตอนนั้นตกหลุมรักแต่แรกพบกับแม่ชีมานิชาเพราะเธอมีดวงตาที่ชวนหลงไหลราวกับเพชรพอราชินีรู้เรื่องนี้เข้าก็ใช้วิธีรุมประชาทัณฑ์ควักดวงตาทั้งสองของมานิชาออกภายในวัดมานิชาผู้สูญเสียแสงสว่างไปก็ตรอมใจตายกษัตริย์ที่ยังคงทุกข์ใจไม่ส่างก็ได้สร้างสุสานเดี่ยวขึ้นให้นางเพื่อเป็นการระลึกถึงนางใช้ไข่มุกล้ำค่า2 ดวงมาทำเป็นดวงตานางและฝังไปด้วยกันหวังว่าหลังนางตายไปจะยังมองเห็นหนทางในการกลับมาเกิดใหม่ที่รักเธอรู้ใช่ไหมว่าถ้าเธอปล่อยฉันออกไปฉันจะฆ่าเธอซะขอโทษนะตอนนี้ชีวิตของนายอยู่ในกำมือของฉันราชวงศ์นโมน่ะฉันรู้แต่ว่าเสียดายที่นายมาผิดทางเดินทางมาถึงที่นี่ทำงานสายนี้ของเราไม่เคยเดินผิดทางหรอกวันอีโยยามสินซื่อหมอแต่งงานฝังศพและเริ่มทำงานตามหามังกรประตูแห่งชีวิตคนที่สร้างสุสานในปีนั้นเดิมทีต้องการสร้างทางเดินไปสู่วัดไม่คาดคิดว่าพอเจอความเปลี่ยนแปลงหลายปีนี้วัดจะกลายเป็นคุกไปได้นี่น่าจะเป็นโลงศพของมานิชาดวงตามุกทั้งสองน่าจะอยู่ที่นี่คราวหน้าถ้ามาแบบนี้อย่าพาฉันมาอีกนะฉันไม่อยากเจอพวกหัวงูเป็นฝูงอีกในบรรดาโลงศพทั้งหลายโลงศพเรียงรายซ้อนทับกันนี่เรียกว่าท่ามกลางความมืดมิดย่อมมีลิขิตสวรรค์ประโยคนี้ก็อยู่ในคลิปวิชาศิลป์หลงเหรอ ประโยคนี้ฉันเดาขึ้นมามั่วๆเองงั้นนายเดามาหน่อยสิว่าบนนี้มันเขียนว่าอะไรง่ายมาก คนที่เปิดโลงต้องตาย ไม่ใช่นี่คือภาษาสันสกฤตโบราณมันเขียนว่าอย่าสบตากับดวงตาของมานิชามิฉะนั้นจะถูกสาป
อารยธรรมฮั่นแพร่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยุคแรกๆแม้ทัพสุสานจะไม่เหมือนกันเทพที่บูชาก็ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่ฮวงจุ้ยเชื่อมกัน พวกนายดูสิกำแพงด้านหลังมีภาพกลุ่มดาว28กลุ่มแถมรอบๆยังมีกงล้ออธิษฐาน28อันนี่อาจจะเป็นกลไกอิงจากเคล็ดวิชาสินหลงกลุ่มดาวสอดคล้องกันผังหลังฟ้ากับ12กิ่งดินถ้าหาตำแหน่งเกิดในผังหลังฟ้าเจอก็จะหาประตูเกิดเจออุดไว้อุดไว้ เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะอ๋อนี่เฮ้ยขออนุญาตนะครับ แต่โดนหรือยัง เหมือนฉันจะแตะโดนแล้วนะ แต่มุกมันฝังอยู่ในเบ้าตาน ายอย่าทำยันหลุดนะ รอแป๊บแน่นมาก เฮ้ยนี่เธอไปสิ ลงมา ลงมา อะไรเนี่ย มานี่มา เฮ้ย เธอก็ให้มันไวหน่อยได้ไหมเนี่ย แล้วอยากจะมาว่าฉันอีกอะ แต่โดนแล้ว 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 ว้าวเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ยังเหลืออีกอัน จะรีบไปเพื่ออะไรเล่าไปลูก ไปลูกทำอะไรอะไปลูก นี่ ตั้งแต่นั้นมาสิทธิ์น้องก็มองไม่เห็นอีกเลย ราคาของไข่มุกราตรีเม็ดนี้ก็คือดวงตาคู่เดียวของหญิงสาว คุณยังคิดว่ามันแพงอยู่อีกไหม เอ้ยฉันน่าเสียดายจริงๆ ราคามันแพงไปหน่อยนะ ห้ามขาย เสียวหมานน่าสติเลอะเลือนหรือไง มุกเม็ดนี้ไปลูกเอาดวงตาไปแลกมานะ ถ้าไม่ใช่เพราะหาเจอแค่ชิ้นเดียวเลยกลายเป็นของหายากเราจะขายราคานี้เหรอ เราไม่มีหนทางอื่นแล้ว ขอแค่รักษาตาให้เธอได้ ฉันก็ต้องขายมันทิ้งไป ฉันจะไปหาคนเพื่อขายทิ้ง เอาล่ะเลิกเถียงกันได้แล้ว เสียวหมานฉันจะบอกนายให้นะ ฉันหาลูกค้าที่ดีกว่านี้มาซื้อมันได้แน่ นายหาลูกค้าที่ดีกว่านี้ได้หรือไง ถ้าทำได้ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว ตาซู เราไปกันเถอะ ฉันบอกให้นายกลับมาไงได้ยินไหม รอก่อน เราสามคนนี่นับว่าเป็นนักขุดสุสานฉบับดั้งเดิมเลย ทุกวันนี้ตกต่ำจะต้องมาทำเรื่องแบบนี้ ไม่เหมาะสมสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้ได้เลย อย่าลืมล่ะ อาจารย์เขาให้พวกเราเนะ่ะวางมือได้แล้ว เสียสเวียไว้เราถึงเยอรมันแล้ว ก็จะรักษากล่องเสียงให้เธอได้แล้วล่ะจำไว้นะ ห้ามบอกอาจารย์เด็ดขาด โอเค เด็กดี ไปเถอะ เดี๋ยวพี่ต้าสุจะพาเสียวเสียไปกินของอร่อย ให้พี่เสียวหมานของเธอเลี้ยง ของของพวกแกเป็นของปลอม ฉันต้องการคืนของ รอยแตกบนมุกมันมีมาแต่แรกแล้วมันเป็นของจริงนะ แกมองเห็นงั้นเหรอ
นี่ครับเงินของคุณไม่ขาดเลยสักแดง ผิดที่ผมเองที่สั่งสอนได้ไม่ดีทำให้คุณต้องลำบากเลยทั้งวัน เรื่องราวของแกสุดยอดเลยนี่ นี่คือเงินที่ฟังเรื่องเล่าของแกนะ อืม อาจารย์ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขา ผมเป็นคนออกไอเดียเองอะ เอ้ยตอนแรกที่ฉันวางมือไป ก็เพราะหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา แล้วตอนเด็กๆอาจารย์สอนเรื่องพวกนี้กับเราทำไม ฉันสอนความสามารถในการขุดสุสานให้กับนาย ไม่ได้ให้นายมาทำเรื่องนี้ เราไม่ได้อยากอยู่แต่ในบ้านทั้งวันเหมือนอาจารย์ อาจารย์กลัวแล้วสิ ฉันกลัวอะไร ฉันเป็นอาจารย์ของนาย นายต้องเชื่อฟังฉันสิ แต่เสียวเสื่อยเขารอไหวไหมล่ะ เลย10 ขวบไปเขาก็เลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการผ่าตัดแล้ว เงินแค่นั้นของอาจารย์มันพอหรือไง ต่อให้เสี่ยวเสียพูดไม่ได้ไปทั้งชีวิต ฉันก็จะไม่ยอมใช้เงินสกปรกไปทำการผ่าตัดหรอก อาจารย์คิดว่าเงินคนญี่ปุ่นมันสะอาดนักเหรอ ใช้ความเลวปะทะความชั่ว ไร้สาระสิ้นดี อาจารย์เสี่ยวหมานไม่ได้หมายความแบบนั้น พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะ ถ้าพวกนายยังเห็นฉันเป็นอาจารย์แล้วก็ สาบานซะว่าจะไม่หลอกใครอีก เราสาบานว่าจากนี้จะไม่หลอกใคร จาก อีก นี้เราจะไม่หลอกใคร เฮ้ย ผมสาบาน จากนี้จะไม่หลอกใครอีก เงินที่อยู่ในกล่องเหล็กนั่นจะหาวิธีเอามันคือเจ้าของของมันหืมอ๋อคุณหวัง ผมคือผู้บัญชาการประสงค์จากสถานีตำรวจภูธรวันนี้ตั้งใจมาเยี่ยมเพราะว่าได้รับเบาะแสสุสานโบราณแห่งหนึ่งมา อยากให้คุณช่วยหน่อย ขอโทษด้วยจริงๆ ผมเลิกทำแล้วล่ะ คุณอย่าได้เข้าใจผิดไป พืชชนิดนี้เรียกว่าโสมผี เรียกอีกชื่อว่าหญ้าปูลู ตามบันทึกกล่าวไว้ว่าพืชชนิดนี้เติบโตได้ในที่มืด โตในสุสานโบราณพันปีโดยเฉพาะ มีฤทธิ์ในการปัดเป่าโรคภัยราวกับเกิดใหม่ พูดตามตรงเลยแล้วกันนะ ภรรยาของผมป่วยเป็นโรคที่ไร้ทางรักษา ผมตามหาหมอมาทั่วโลกแล้ว ไม่มีใครรักษาโรคของเธอได้เลย ตอนนี้โสมผีคือความหวังสุดท้ายของผม ขอโทษด้วยนะ ผมคงช่วยคุณเรื่องนี้ไม่ได้หรอก คุณพิจารณาอีกทีเถอะขอโทษด้วยจริงๆ ลูกสาวผมพูดไม่ได้นะ ก็เลยทักทายแขกไม่ได้ หนูน้อยน่ารักจัง ดูออกเลยว่า คุณหวังคงจะรักลูกสาวของตัวเองมาก ภรรยาของคุณล่ะครับ อ๋อ ตอนที่เขาคลอดลูกสาวผมก็บางทีคุณหวังก็อาจจะเคยรู้สึกถึงความเจ็บปวดในการสูญเสียผู้เป็นที่รักไป คุณหวัง ผมไม่อยากสูญเสียภรรยาของผมไปจริงๆ ขอร้องคุณละช่วยผมทีเถอะ ว่าไง คิดหาวิธีเถอะทำให้อาจารย์หายโกรธหน่อย ฉันจะไปมีวิธีอะไรได้ นี่ คิดหาวิธีสิ ผู้ก่อตั้งที่เคารพตระกูลนักขุดสุสานของผม วันนี้ออกทำภารกิจ ก็เพื่อช่วยรักษาชีวิตคนเท่านั้นหวังว่าผู้ก่อตั้งจะให้อภัย ยามได้ยินเสียงไก่กาหรือตะเกียงดับห้ามแต่ต้องสมบัติไก่ตัวผู้ของผมตัวนั้นได้ออกโรงอีกครั้งแล้ว อาจารย์ ผมทำมื้อดึกมาให้ อาจารย์กับพวกอาจารย์กินเสร็จแล้วค่อยคุยกันเถอะ ฮะ
นี่มัน อุ้ย เฮ้ย อย่าชักช้าอยู่เลยนะอาจารย์เขาไปทำภารกิจแล้วอะเราก็ไปเถอะ นายอยากไปก็ไป เราสองคนไม่ไป ฮะ ถ้านายไม่ไปอาจารย์เขาก็ต้องตายฟรีนะสิวันนี้เลย ไปด้วยกันเถอะนะไปด้วย นี่ กัน พวก เถอะ นายพอได้แล้วหยุดเถอะนะ เฮ้ย อ๋อจริงๆแล้ว ความตั้งใจเดียวของผมไม่อยากมาหรอกไปลูกก็บอกกับผมว่าอาจารย์อายุมากแล้วหากทำให้อาจารย์โกรธเสียวหมานเนี่ยเสียวหมานเป็นสิทธิ์พี่ไงเราสองคนก็ต้องเชื่อฟังเขา เราเองก็หมดหนทางเหมือนกันเนอะเอาไงดีอะเนี่ยฮะ เอาไปสิ อาจารย์คะ เออแต่ก่อนอดอยากปากแห้ง เพื่อให้อิ่มท้อง ต้องไปหาของกินจากกองศพคนตาย ถึงได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนักขุดสุสานอาจารย์เคยบอกฉันว่าพ่อใหม่แม่ใหม่กำพร้าเดียวดายพิการมันต้องมีสักอย่าง ฉันน่ะไม่เชื่อเรื่องชั่วร้ายพวกนี้เลย สุดท้ายพอมีลูกชาย ก็เสียชีวิตตั้งแต่8 ขวบ อาจารย์หญิงก็ตายเพราะคลอดเสียวเสี้ยยาก ฉันไม่อยากให้พวกนายซ้ำรอย ในฐานะที่เป็นพ่อ ฉันจะไม่อยากรักษาโรคของเสียวเสี้ยได้ยังไง อาจารย์คะ เราต้องรักษาเสี่ยวเซี่ยได้แน่นอน อาจารย์ไม่ต้องห่วงเรื่องเขานะ ครั้งนี้เขาไม่งอแงขอตามมาด้วยก็แปลว่าเขาโตแล้วนะคะ อ๋อ อาจารย์ นายไปไหนมา ผมไปหาน้ำดื่มนะ แล้วเจอนายพราน6-7 คนเข้า พวกเขาบอกว่าพวกเขามีของกินเนอะ พวกเรา6-7 คนเป็นนายพรานที่เข้ามาล่าสัตว์ในเขานะมันดึกแล้วด้วย เราเลยตัดสินใจไม่ลงเขา เหล้านี่ดื่มแล้วรู้สึกดีมากเลย นี่คือเหล้าเหลือง ดื่มตอนร้อนๆจะช่วยคลายร้อนได้ ในเมื่อ ผมดื่มเหล้าของพวกคุณแล้ว ผมก็จะแบ่งเนื้อแกะให้พวกคุณหน่อยแล้วกันนะ คุณพูดจีนเก่งมากเลยนะ เมื่อกี้ผมได้ยินลูกศิษย์พวกคุณบอกว่า พวกคุณหาสุสานที่นี่เจอเหรอ พวกคุณเจ๋งสุดๆไปเลยนะเนี่ย ผมได้ยินมาว่าทำงานสายพวกคุณเนี่ย จะไม่ฆ่าแกะที่ยังอายุน้อยทำไมพวกคุณไม่เน้นเรื่องนี้เหรอ อาจารย์ อาจารย์ เฮ้ย
อดทนไว้นะ ไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไป ข้างหน้าคือแม่น้ำไม่มีทางไปแล้ว เร็วต่อไป กระโดดลงไปเลย ไป อาจารย์ ไปซะ ดื่มน้ำก่อนสิ พูดแบบนี้ คุณก็คือสิทธิ์คนที่สามของคุณหวังนั่นเหรอ แล้วทำไมถึงมีคุณกลับมาแค่คนเดียวล่ะ คุณตำรวจประสงค์ คุณต้องช่วยฉันนะคะ ตอนนี้มีแค่คุณคนเดียวที่ช่วยฉันได้ฉันขอร้องละ อย่าเพิ่งตกใจ ค่อยๆพูดเถอะนะ เราถูกนายพรานไล่ล่าตั้งสู่พอเรากระโดดลงแม่น้ำแต่พอฉันตื่นขึ้นมา พวกเขาก็พากันหายไปหมด ที่นี่ที่ไหนเหรอ เห็นเพื่อนของฉันไหม เราเจอศพบนยอดเขา ฉันคิดว่าพวกคุณอาจจะรู้จัก ก็เลยพากลับมาด้วย พระเจ้าเวยอุติสามก๊กตั้งกองกำลังขุดสุสานมีขุนนางขุดสุสานค้นหาที่ตั้งสุสานโดยเฉพาะบ้า
ฉันได้พบลูกหลานนักขุดสุสานที่หายสาบสูญที่นี่ช่างเป็นเกียรติยิ่งนักฉันก็แนะนำตัวหน่อยฉันคือมูเลอร์จากทีมสำรวจเยอรมันโอ้โหนายรู้ตัวตนของเราได้ยังไง ฉันสนใจในวัฒนธรรมของเอเชียมาก 2-3 วันก่อนตอนที่สำรวจอยู่ริมแม่น้ำได้เจอพวกนายก็เลยช่วยชีวิตพวกนายกลับมาทำงานสำรวจใช้ปืนแบบนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ที่นี่อันตรายมากพวกนายน่าจะมีประสบการณ์นะจากบันทึกเอกสารที่ฉันหามาได้ที่นี่มีสุสานของกูเกออองรุ่นสุดท้ายนี่มันเกี่ยวอะไรกับพวกเราด้วย ฉันเดาว่านายน่าจะรู้ตำแหน่งของสุสานคนที่โจมตีพวกนายมีเป้าหมายคือมุกหลวมมาในสุสานเราหาสุสานนี่เจอได้นะ เราไม่สนใจเรื่องสุสาน ฉันคิดว่าศัตรูของพวกนายน่าจะสนใจมากๆเราร่วมมือกันได้นายช่วยฉันหาสุสานโบราณฉันช่วยพวกนายจับตัวพวกนั้นได้หรือว่าพวกนายไม่คิดจะล้างแค้นให้อาจารย์เลยอย่างนั้นเหรอคุณจะบอกว่านักล่าสัตว์พวกนั้นรู้สถานะนักขุดสุสานของพวกคุณมั่นใจว่าพวกคุณจะหาตำแหน่งสุสานเจอถึงได้ลงมือฆ่าคนฉะนั้นนักล่าสัตว์พวกนั้นที่จริงแล้วเป็นโจรปล้นสุสานตอนแรกเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจนเราหาทางเข้าสุสานเจอพี่ตรงนี้มีแผนที่อยู่ศพคุกเข่าอยู่ตำแหน่งคุณที่ตะวันตกเฉียงใต้ นี่เป็นประตูตายดูท่าพวกเขาจะไม่รู้เรื่องฮวงจุ้ยเลย พวกเขาหวังแค่สมบัติ แล้วคนอื่นล่ะตำแหน่งแขนของเทวรูปผู้สร้างโลกมันไม่ถูกถ้าแขนที่ถือหมิงหลุนอยู่เหนือแขนที่ถือลูกประคำหมายความว่าสุสานไม่เคยถูกเปิดออกแต่ตอนนี้พวกมันสลับกันแสดงว่าเคยมีคนเข้ามาก่อนไหนบอกพวกนั้นไม่มีประสบการณ์ไงแล้วเข้าไปได้ยังไงล่ะพี่ดูเหมือนจะมีของมีค่าอยู่นะเราจะรวยกันแล้วโอ้โอ้เทพเจ้าคุ้มครองเทพเจ้าคุ้มครองเทพเจ้าคุ้มครองโอ้เทพเจ้าคุ้มครองเทพเจ้าคุ้มครองเทพเจ้าคุ้มครองโอ้เทพเจ้าคุ้มครองเปิดไม่ออกอ่ะเทพเจ้าคุ้มครองเฮ้ย
พี่จะทำยังไงดีล่ะพี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ เราไปกันเถอะเฮ้ย ปอดแหกอย่างแกเนี่ยต้องจนไปตลอดชาติ พวกเราเปิดประตูสุสานออก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนั้น ไม่เหมือนกับที่เราคิดเอาไว้เลย นี่มีทั้งหมด12ประตู คนพวกนั้นเข้าไปประตูไหนกันแน่นะ อ้าวศัตรูของพวกนายมาเพราะห้องสุสานหลัก ขอแค่หาห้องสุสานหลักให้เจอ ก็จะเจอตัวพวกเขาตำนานเล่าว่า มีแค่ตอนที่7ดาราเรียงราย ห้องสุสานหลักของกูเกออ๋องถึงจะเปิดออกครั้งนี้เริ่มขึ้นแล้ว ฉันก็บอกว่าทำไมนายถึงเอาแต่ดูนาฬิกา ที่แท้นายก็จะให้มาตรงเวลา ที่อยู่ตรงหน้าพวกเรา ประตู12บานเหล่านี้ จะต้องมีบานหนึ่งที่ทะลุไปห้องสุสานหลักได้ เราเร่งมือกันเถอะ เป็นยังไงบ้างเสี่ยวมานคิดหาวิธีออกหรือยัง ที่สลักอยู่ด้านบนคือแผนที่ดวงดาว ดาวเหนือ กลุ่มดาวหมีใหญ่28กลุ่มดาว เคล็ดวิชาสวินหลงอีกแล้ว ดาราเคลื่อนย้ายเคล็ดวิชาสวินหลงหยินหยางสับเปลี่ยนเคลื่อนเฉียนคุณ หาตำแหน่งสุสาน8ทิศเปลี่ยน9วังโคจรเป็นฉีเหมินจือคือประตูพักสวีกับให้คือประตูเปิดโฉกับอินคือประตูเกิดพวกนี้เป็นประตูมงคลดังนั้นประตู5บานนี้อาจจะเป็นทางเข้าห้องสุสานหลัก มีตั้ง5ประตู จะเลือกยังไงเล่า ยังจำได้ไหมว่าอาจารย์ตั้งชื่อให้เรายังไง ก็ต้องจำได้สิ อาจารย์เก็บฉันมาวันที่23เดือน7พอดีวันนั้นเป็นวันต้าซูเสี่ยวหมานมาก่อนฉันเขามาวันที่21เดือน5แล้วถูกเก็บมาวันที่8เดือน9เธอเลยชื่อไปลู่ ต้าสู่ไปลูกยังจำที่อาจารย์เคยสอนเราได้ไหม12กิ่งดินตรงกับ24ฤดูกาลลี่ชุนคือการเริ่มต้นของสรรพสิ่งเป็นตัวแทนทิศของประตูเกิดตรงกับตำแหน่งอินใน12กิ่งดินดังนั้นประตูเกิดก็คือประตูอิน
นี่ไม่เห็นจะเหมือนห้องสุสานหลักเลยอะ ต้องตามเข้าไปไหม ไม่จำเป็นหรอกไม่ ทำไมพวกเราถึงไม่เข้าไป อย่าใจร้อนอดทนหน่อย สมน้ำหน้า ให้พวกเราเข้ามาก่อน สุดท้ายตัวเองก็ถูกขังอยู่ด้าน ถ้าน พว อก ก เขาแก้กลไกได้ ก็ยังต้องกลับมาตรงนี้ ถ้าพวกเขาล้มเหลวนักคุสุสานก็ไม่เห็นจะเก่งเท่าไหร ต้องรีบหากลไกให้เจอแล้วออกไปโดยเร็ว ที่นี่ใหญ่แบบนี้จะหากลไกที่ไหนเล่ามองอะไรนะ เทพสังสารวัฏองค์นี้ ก็เป็นหนึ่งในสามเทพหลัก ทิศทางที่ใบหน้าของเทพมองไป น่าจะเป็นทางออก งั้นจะรออะไรล่ะ ข้าไปก็เรียบร้อยแล้วอะ อาสูระวังด้วย เออไม่มีอะไรอะมาสิ ระวังนะ เฮ้ย ใครนะ เราออกไปไม่ได้แล้ว นี่เป็นสถานที่บ้าอะไรเนี่ย คนที่ฆ่าอาจารย์ เราจะทำยังไงกันดีเราจะตายอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ หุบปากให้หมด พี่ พวกนั้นเห็นเราแล้ว 3 คนนี้ยังไม่ตายเหรอ ไม่ต้องกลัว ไกลแบบนี้พวกนั้นยิงไม่โดน ไกลแบบนี้ยังไม่โดนนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฉันเคยเห็นสะพานแบบนี้ในบันทึกสุสานของอาจารย์น่ะเสาหิน2 เสา1 หิน 1 อย่าง ถ้ากระโดดไปผิดเสาก็จะถล่มลงมา ต้องกระโดดให้ถูกถึงจะไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ตาสู่นายเนี่ยดวงดีจริงๆ ถ้ากระโดดไปอันนั้นแล้วก็ นายตายแน่ เฮ้ย มีแต่ต้องเดินไปข้างหน้า เราถึงจะมีทางรอดนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าพวกเขามาถึงแถวที่2 แถวที่1ของเราก็จะถล่ม แสดงว่าเสาหินพวกนี้ อาศัยน้ำหนักทำให้กลไกทำงาน หรือก็คือเสา2 ต้นตรงหน้า ถ้ากระโดดไปผิดต้น เสาหินจะถล่มทันที ถ้ากระโดดไปถูกต้น เสาหินด้านหลังของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด จะถล่มลงมา เพราะกลไกทำงาน มีแต่ต้องไปให้ถึงเทวรูปก่อน ถึงจะรอดชีวิต ฉะนั้นนี่เป็นการแข่งขัน พวกเราต้องเร็ว เป็นตายอยู่ที่ชะตา ร่ำรวยฟ้าลิขิต ให้สวรรค์เป็นคนตัดสินเถอะ พวกเราต้องแซงพวกเขาให้ได้ พวกเราต้องแซงพวกเขาให้ได้ ฉันจะกระโดดไปก่อน พวกนายตามฉัน ไม่ มา ได้ อันตรายเกินไป พวกนายดู นี่คือภาพ8 ทิศ ยังไงเธอก็ไม่ใช่คนแรก เจิ้นคือไม้ หลีคือไฟ คุณคือดิน เฉียนคือทอง
นี่ไม่ใช่ลำดับที่ทั้ง 8 นี่คือ5 ธาตุเกื้อกูล ไม้กำเนิดไฟ ไฟกำเนิดดิน ดินกำเนิดทอง ตามฉันมา เป็นอะไรไป อันหลังๆมองไม่ชัดขึ้นเรื่อยๆ ให้ เลย คำตอบก่อนหน้านี้คำนวณกลับ อ๋อ คิดจะเล่นตุกติกเหรอ ฉันเล่นตุกติกเหรอเหรียญที่นายต้องการนี่อยู่ในมือนายตลอด คิดว่าฉันไม่รู้เหรอนี่ อืม นี่ งั้นก็ควรไปทางซ้าย ถ้าทางซ้ายถูกก็ไปทางซ้ายต่อ ฮะ ไป ไปเถอะ เอ้ยใช่ได้นี่นะ สมแล้วที่เป็นโจรคุณสุสานหัวขาว ทำไมเรากลับมาที่นี่อีกแล้วล่ะ กลไกของที่นี่ก็คือที่แห่งว่าตาสงสารพอแค่เข้าผิดประตูก็จะเดินวนอยู่ข้างในไม่จบสิ้น แต่ถ้าโชคดีแล้วก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นได้ ฝรั่งอ้วนเจ้าเล่ห์เพทุบายอย่างนายเนี่ยแผนการเยอะจริงๆอะไป อ้าวจะไปแบบนี้เลยเหรอ พวกเราแก้แค้นเสร็จแล้ว งั้นถ้าฉันทำให้อาจารย์ของนายฟื้นคืนชีพได้ละสุสานโบราณแห่งนี้ ฟังความลับที่เกี่ยวข้องกับเวลาเอาไว้ปู่ของฉันบอกเอาไว้ก่อนตายว่าปี 1938 เคยมีทีมสำรวจทางวิทยาศาสตร์ ไปสำรวจแถบเทือกเขาอารากัน ตอนนั้นพวกเขารวบรวมข้อมูลได้ 2,000 กว่าฉบับ พิสูจน์ว่าแถบเทือกเขาอารากันฝังสุสานของกษัตริย์กูเกอร์อองเอาไว้ ในสุสานมีมุกหลวงมารที่ใช้ควบคุมเวลาซ่อนอยู่ และบันทึกบอกว่าเขาแค่ใช้มุกหลวงมารตอนที่7 ดาราเรียงรายก็จะกลับไปในอดีตได้ ปู่ของฉันหาสุสานโบราณนี้ไม่พบ แต่ว่าฉันหาพบ นี่เป็นภารกิจที่ประวัติศาสตร์มอบให้ฉัน ถ้ากลับไปก่อนที่อาจารย์ของนายจะถูกทำร้ายได้ ก็เท่ากับว่าเขาฟื้นคืนชีพไม่ใช่เหรอ คำพูดของเขาไม่น่าเชื่อถือ เราเชื่อเขาไม่ได้หรอก อาจารย์ตาย เพราะพวกเรา ไม่ว่าจะมีหวังเล็กน้อยแค่ไหน พวกเราก็จะยอมแพ้ไม่ได้ นายเมาหรือไงอะถ้าพวกเรา3 คนตายที่นี่ใครจะดูแลเสียวเสียล่ะไม่ต้องพูดมากกับเขาหรอกไปลูกพวกเราไปเถอะ 7 ดาราเรียงรายทุก 77 ปี มีแค่ครั้งเดียว เริ่มจากวันที่ 9 มีนาคมจนถึงวันที่ 11 มีนาคม พวกเรามีเวลาแค่2 วัน ฉันจะให้เวลานาย5 วิ ถ้ายังหาประตูที่ถูกต้องไม่เจออีกก็ดูพวกมัน2 ตัวตายไปซะเถอะ
4 ถ้านายฆ่าพวกเขาก็จะยิ่งหาคำตอบไม่เจอ 3 นายปล่อยพวกเขาไปฉันจะอยู่ต่อเอง 1 ได้ ให้ฉันดูหน่อย ฉันรู้แล้วว่าประตูอยู่ที่ไหน โอเค เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันจะเชื่อนายอีกสักครั้ง โอ้เย้ไม่แล้วโอ้ไปด้วยกันจะขาดใครไปสักคนไม่ได้หรอก ประเทศจีนมีคำโบราณว่าไว้ เมื่อไรทางนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไป พวกเราไปเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ด้วยกัน มาทำให้ฟื้นคืนชีพกันอีกครั้ง นักคุสุสานทั้ง3 ท่านมุกหลวงมานนี้จะต้องอยู่ในโลงศพนะเปิดลงเถอะ 1 เกิด 2 2 เกิด 3 3 เกิดสรรพสิ่งเชื่อมโยง เคล็ดวิชาสวินหลงแห่งโจรขุดสุสานตายเป็นหญินเกิดเป็นหยางทั้ง2 ทางล้วนทุกทน เคารพผู้ตาย ไม่ ไม่ ก กลั ลัว ว เคารพชีวิตของผู้ตาย ไม่ ไม่ ละ ละ อาย อาย เอาสมบัติของผู้ตาย ไร้ปัญหา นักขุดสุสานเซียวมาน ต้าซู ไปลูก เปิดโล โล ง งล่วงเกินแล้ว ดีจริงๆอันนี้เป็นวันที่ดีงดงามจริงๆงดงามมากๆในที่สุดพวกเราก็กลับไปปี1944ได้แล้ว ปี1994เหรอ นี่มันใช่ยังไง ใช้ไม่เป็นแล้วนายโวยวายอะไรกัน เอามาอี้ข้างบนนี่เขียนว่าอะไรเหรอ เมื่อแสงจันทร์กับแสงสนธยาหลอมรวมกัน เวลาที่ซ่อนอยู่ก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ไปลูกระวังหน่อยนะ เ
วินาทีนั้นฉันรู้ได้เลยว่า มีแค่คนที่แตะต้องมาดวงกลมเวลานั้น ถึงจะย้อนกลับมาในอดีตได้ ทำไมถึงกลับไปช่วงเวลานั้นล่ะ เพราะว่าตอนที่ฉันตกลงไป ฉันจับเข็มของมาดเวลาเอาไว้ ตอนที่ฉันตกลงไปมันก็ขยับลงมาช่องหนึ่งฉันกลับไปเมื่อ12 ชั่วโมงก่อนพอดี ถ้าขยับเข็มมาดเวลานั้นให้ย้อนกลับไปได้เรื่อยๆฉันคิดว่าจะกลับไปจุดไหนของเวลาในอดีตก็ได้ทั้งนั้น คุณเข้าใจว่าฉันกำลังพูดอะไรไหม โลกใบนี้ ข้ามเวลาได้จริงๆเหรอ ตอนนั้นภรรยากูเกิดอองโดนจากไป กลับไปยังอดีตเป็นวิธีเดียวที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อที่จะปกปิดความลับนี้เขาถึงได้ฝังมุกล่วงม่านเอาไว้ในสุสานให้ซ่อนอยู่ใต้ดินตลอดไปถึงได้ไม่มีใครรู้ ฉันรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่น่าเชื่อมากๆดังนั้น ตอนนั้นฉันถึงไม่ได้บอกเซียวหมานกับต้าสู่ทันที เป็นอย่างที่ฉันคิดเอาไว้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ เหมือนในอดีตไม่มีผิดเลยบุญเลอเสนอให้เราหาสุสานโบราณฉันพาทุกคนเข้าไปเขาแค่เปลี่ยนแปลงเวลาช่วยอาจารย์กลับมาสำหรับฉันแล้วการแก้แค้นก็ไม่สำคัญอีกต่อไปฉันว่านะสิน้อง พวกเราเปิดสุสานไม่ได้เปิดกระป๋องอะพวกเขาตายไปก็ช่างเถอะ ถ้าฉันตายไปเธอจะปวดใจแค่ไหน นี่เธออยากฆ่าพวกเราให้ตายหรือไง พวกกสิทธิ์น้องกับฉันยังไงเล่าบอกมาหน่อยสิฮะเฮ้ยไปฮะเฮ้ยไปไปเฮ้ย นายเป็นไงบ้างฮะ ไม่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  หืมตาสู่ ตาสู่ นายเป็นอะไรไป เฮ้ยตาสู่ เจ็บเจ็บเจ็บ ตาสู่ เจ็บเจ็บเสียวหมานตอนนี้ฉัน
เหมือนเม่นมากเลยใช่หรือเปล่าล่ะ นายไม่ต้องพูดอะไรแล้ว นี่ต้องกลับไปดื่มซุปไก่กินชาถึงจะมาดูให้หายเหมือนเดิมได้เนี่ย อย่าจะคิดถึงเรื่องกินอีก นายไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว อาจารย์ กับอาจารย์ลุง ฉันทำให้พวกเขาต้องตาย อย่าโทษฉันเลยนะ ตาสู ตาสู ตาสูตาสู ฉันจะบีบคอแกให้ตาย ฉันจะบีบคอแกให้ตาย มีขอช่วยจะจ่ายพวกเขายิงไปลูกของนายซะ ยิงไปลูกให้ตาย แล้วนายเขายิงฉันให้ตาย ตายกันให้หมดทุกคน นายก็ต้องตายด้วย นายคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอคิดว่าฉันไม่กล้าหรือไง พอได้แล้ว นายอยากกลับไปปี 944 ไม่ใช่เหรอ ฮะ เธอรู้ได้ยังไง ปู่ของนาย ก่อนที่เขาจะตาย เขาเคยบอกความลับของกู่เก๋ออมกับนาย นายไม่เคยบอกพวกเราแต่ว่าฉันกลับรู้ เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามาที่นี่ไงล่ะ พวกเราเคยมาแล้วเหรอ พวกเราหาสุสานเจอ คนพบมุกล่วมมั่น หลังจากที่ฉันใช้ ฉันก็กลับไปที่ฐานอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่า เธอเคยมีประสบการณ์ย้อนเวลามาแล้ว แล้วทำไมเธอเลือกประตูพิษ ฉันก็ไม่รู้ ครั้งที่แล้วพวกเราเข้ามาที่ประตูนี้ แต่ครั้งนี้พอเข้ามาแล้วมันผิด ก็ได้ คือหมายความว่า มุกหลวมม่านทำให้เราย้อนอดีตได้ มันยังไม่จบหรอก พวกเรายังมีโอกาสอยู่ ฉันจะเชื่อเธออีกครั้งถ้าเธอทำพลาดอีก ฉันจะให้พวกนาย2 คนไปอยู่กับเขา ถึงเวลาพิสูจน์คุณค่าพวกนายแล้วเอามาครับ ในมือของเทวรูปจับดาบอยู่แค่เล่มเดียว น่าจะเอาอะไรใส่เข้าไปนะ บางทีนี่อาจจะเป็นคำตอบก็ได้ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อย่าจับมั่วซั่ว อย่าเป็นภาระให้พวกเรา ไปลูก บนกำแพงมีรูปวาดอะไรเหรอ กูเก๋ออองเขาหาคนเก่งมาสร้างสุสาน ก่อนสุสานสร้างเสร็จ เขากังวลใจมาก เขาคิดว่าใช้แผนที่ดวงดาวที่ตะวันออกกับฮวงจุ้ยสร้างสุสานต้องมีวิธีแก้ไขแน่ กลไกที่แท้จริง น่าจะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา
นี่เป็นคำพูดโด่งดังที่กูเกออ๋องใช้ลงโทษขุนนางใหญ่เขาจะให้เรา24 จอกกับขุนนางที่ทำผิดบอกขุนนางว่ามีเพียงจอกเดียวที่ไม่มีพิษให้พวกเขาเลือกดื่ม1 จอก มี24โลงจริงๆต้องดูแล้วว่าโลงไหนที่ถูกต้องดูไปเหมือนไร้กฎเกณฑ์แต่ที่จริงแล้วมีลำดับตามเคล็ดวิชาสุยหลงแล้วให้โลงศพ24โลงเป็นดวงดาว24ตำแหน่งได้ดวงดาว24ตำแหน่งตรงกับ9วังในแผนผัง8ทิศแต่ละโลงศพเป็นตรีลักษณ์ที่ต่างกันประตูเกิดอยู่ที่ตำแหน่งเกิ้นปาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือดูสิว่ามีอะไรนอกจากประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดก็อาจเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เฉียนลิ่วที่ตะวันตกเฉียงเหนือก็คือประตูเปิดโลงที่1แถวที่1จากทางซ้าย ถ้าลงหินเมื่อกี้ถูกต้องประตูคงเปิดไปนานแล้วแล้วถ้าผิดบทลงโทษจะเป็นอะไรเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้นบนศพที่แห้งแล้วเคลือบเชื้อราพิษเต็มไปหมดเชื้อราแทรกเข้าสู่กระแสเลือดทางผิวหนังเข้าไปยังเส้นประสาทในสมองพวกเขาทำให้พวกเขากลายพันธุ์นักสู้สารเนี่ยพวกนายต้องระวังไว้หรือเปล่ายังไงก็ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอยู่แล้วงั้นก็เปิดแมงทุกโรงเลยโรงศพไม่มีกฎเกณฑ์กลไกไม่มีกฎเกณฑ์เหมือนกับการมอบเหล่าพิษไม่มีใครรอดไปเลยกูเก๋ออ๋องแค่คิดจะขังเราไว้ในโลงศพทั้ง24ใบนี้เขาไม่ต้องการให้พวกเราออกไปสักนิดดังนั้นในโลงศพไม่มีกุญแจอยู่จริงเร็วเข้าฉันจะขวางพวกเขาไว้เธอมาหากลไกอยู่นี่มีแผนผัง8 ทิศฟันเฟือง8ขาสอดคล้องกับประตู8บานรีบหมุนสิประตูเกิดคือ8ซ้าย2ขวา8ไปลูกเร็วเข้าฉันจะต้านไม่ไหวแล้วคุณปู่คุ้มครองด้วยผมจะทำความปรารถนาของปู่ให้บรรลุให้ได้หาประตูเธอยังจำได้ไหมว่าครั้งก่อนฉันหาประตูเกิดเจอได้ยังไงฉันไม่รู้แต่ว่าก่อนที่นายจะตัดสินใจได้มองนาฬิกาครั้งหนึ่งใช่เกี่ยวข้องกับเวลา
วัฏจักรเกิดตาย12 ประตู มีเพียงประตูเดียวที่นำไปสู่สุสานหลัก ตลอดทางมานี้เธอกำลังช่วยเราประหยัดเวลาที่เราเปิดประตูต่างกัน ดังนั้นย่อมมีผลลัพธ์ที่ต่างกัน พื้นที่ที่เราอยู่คือเฟืองเวลายักษ์ผ่านไป1 วัน เฟืองจะขยับไป1 ช่อง ดังนั้นประตูเกิดของแต่ละวันล้วนเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่หยุด ตอนนี้คือปีจอน้ำเดือนเถาะน้ำวันมะโรงน้ำวันฉลูทอง เริ่มในเวลานี้กลุ่มดาวเสวียนหยวนเป็นตำแหน่งน้ำประตูเกิดคือประตูลูก ฉันเชื่อว่าเธอต้องเคยมาที่นี่แนะบรรดานักขุดสุสานเปิดโลงเถอะ 1 เกิด 2 2 เกิด 3 3 เกิดสรรพสิ่งเชื่อมโยงเคล็ดวิชาสวินหลงแห่งโจรขุดสุสานตายเป็นหญิงเกิดเป็นหยางทั้งสองล้วนทุกทน นักขุดสุสานเซียวมาน ไปลูก ล่วงเกินเปิดโลง อีกเดียวเอามุกล่วงม่านออกมาวางไว้กลางแผ่นวงกลมถึงตอนนั้น พื้นดินจะถล่มนายต้องจับมือฉันเอาไว้ให้แน่น พวกเราถึงจะกลับไปอดีตด้วยกันได้ ทำไมนายถึงยิงเขาล่ะ โอ้ถ้างั้นทำไมครั้งก่อนมีแค่เธอกล้ามาคนเดียวล่ะเธอต้องมีอะไรปิดบังฉันแน่ no ให้แก ฉันให้แก เสี่ยวหมันเป็นยังไงบ้าง อย่าแตะ เป็นยังไงบ้าง อย่าแตะฉันหายใจไม่ออก เสี่ยวหมันนายอดทนไว้นะฉันเสียนายไปอีกไม่ได้แล้ว ไปลูก นายพูดมา มี สิ ไข่มุกแล้ว พวกเราก็กลับไปได้แล้ว ใช่ไหม ใช่แล้ว ใช่ พวกเรากลับไปด้วยกันนะนายทนเอาไว้ก่อนนะ เธอดูสิ ไข่มุกถูกฉันสลับแล้ว ไปหาประสงค์ ประสงค์ เขาเป็นตำรวจ มีแค่เขาที่จับมุลเลอร์ได้ นายอย่าทิ้งขึ้นไปสิเสี่ยวหมัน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 7 ดาราเรียงรายเหลือวันสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่อาจกลับไปอดีตได้แล้ว ฉันขอร้องคุณละคุณต้องช่วยฉันนะ ฉันขอร้องคุณละฉันขอร้องคุณละฉันขอร้องคุณละ คุณไปลูก แม้สิ่งที่คุณพูดผมยากที่จะเชื่อ แต่คุณมาแจ้งตำรวจ ผมก็ต้องไปที่เกิดเหตุ อาปาน คุณพาคุณไปลู่ไปสำรวจเส้นทางก่อน หาสุสานเจอแล้วแจ้งให้ผมทราบ ครับ ไป
ผมคือมูลเลอร์ทีมสำรวจของเยอรมัน เราพบศพของผู้ประสบภัยบนยอดเขา จึงพาพวกเขากลับมาด้วยกัน พื้นที่ที่นี่ห่างไกล พวกเรากำลังจะถอนกำลัง พวกคุณรอข่าวอยู่ที่นี่ก็ได้ ผมว่านี่น่าจะเป็นของพวกคุณอย่าโศกเศร้าไปเลย อาจารย์เราจะทำความปรารถนาสุดท้ายของอาจารย์ให้สำเร็จให้ได้ ลาออกไม่รับเงินทอง ทำไมนายต้องเดินไปด้วยทำไมนายต้องเดินไปด้วยล่ะกลุ่มคนที่ไม่รู้จักสักนิดได้พาเขากลับมาทำไมนายมันบ้าที่สุดอยากร้อนหาที่ตายได้ยังไงกันนะนี่นายโง่หรือเปล่าทำไมนายถึงโง่อย่างงี้ทำไมนายถึงได้ซื่อบื้ออย่างงี้กันนะทำไมยังสะสมอยู่อีกเหรอ จะครบแล้วล่ะขาดแค่หญ้าเซียนเดียวได้เพราะพืชโดยรอบไม่อาจเติบโตได้มีแค่มันที่รอดอยู่ได้ดังนั้นจึงถูกเรียกว่าหญ้าเซียนเดียวได้เป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่มีต่อชีวิตที่ดีดอกไม้ชนิดนี้ปกติเติบโตบนหน้าผาดังนั้นครั้งนี้พวกเราอาจได้พบมัน ฉันไปหาดอกไม้ที่ขอบหน้าผาให้เธอลื่นล้มโดยไม่ระวังพวกเขาช่วยฉันเอาไว้ส่งมือมาให้ฉันพื้นที่ที่นี่ห่างไกลการสื่อสารขาดหายพวกเขาน่าจะไปได้ไม่ไกลคือประสงค์เพื่อจะได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจจึงหาทุกวิธีเพื่อให้ได้แต่งงานกับลูกสาวนายกเทศมนตรีใช้ประโยชน์จากเส้นสายของพ่อเธอขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างราบรื่นแต่เขากลับไม่ได้รักภรรยาเขายังคงติดต่อกับรักแรกไม่ขาดภรรยาของเขาฆ่าผู้หญิงคนนี้เพราะความอิจฉาประสงค์แค้นอยู่ในใจภายหลังภรรยาของประสงค์ป่วยหนักรู้มาว่าโสมผีต่อชีวิตได้มีแค่นักขุดสุสานที่หาเจอประสงค์กลัวอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังภรรยาของเขาจึงต้องลักพาตัวลูกสาวของอาจารย์พวกคุณไปบังคับให้อาจารย์ของพวกคุณไปหาโสมผีเบื้องหลังก็จ้างให้เราแอบปล้นฆ่าพวกคุณโลกนี้ข้ามเวลาได้จริงๆเหรอตอนนั้นชายาของกู่เกออ๋องโดนจับย้อนอดีตเป็นวิธีเดียวที่จะได้อยู่กันพร้อมหน้าเพื่อปิดบังความลับนี้เขาเอามุกโลม่านใส่ไว้ในสุสานซ่อนไว้ใต้ดินตลอดไปจึงไม่มีใครรู้อาปานผู้หญิงคนนั้นกำลังโกหกจับเธอไว้อาปานข่าว7 ดาราเรียงรายพบเห็นได้ยากในรอบ70 ปีไปลูกตอนนี้พวกเราไม่มีเวลาแล้วเสียวเสียอยู่ในมือของประสงค์อยู่ที่นี่มีอำนาจล้นฟ้าถ้าอยากช่วยเสียวเสียต้องล่อประสงค์ออกมาประสงค์รู้สึกเสียดายต่อการจากไปของรักแรกมาโดยตลอดเราจะให้เขาชดเชยความเสียดายนี้แต่ต้องให้กำหนดเวลากับเขาให้เขาไม่มีเวลาพิจารณานายคิดจะทำยังไงพวกเราเล่าเรื่องหนึ่งให้เขาฟังเพียงแต่คนที่เล่าเรื่องนี้เธอจะเหมาะสมกว่า
พวกเรา3 คนมาถึงทางเข้าสุสานเราเห็นเทวรูปอยู่องค์หนึ่งตรงข้ามเทวรูปมีกลไกพวกเราจึงเข้าไป แต่ปกติเดินทางเข้าสุสานโบราณล้วนอยู่ในที่ที่ค่อนข้างลึกลับ จะสร้างเทวรูปองค์หนึ่งไว้ตรงกลางสุสานได้ยังไง คือว่าพวกเขา ทำไมต้องพูดโกหกทำไมมีเธอกลับมาแค่คนเดียวทำไม ไปลูกเธอยังจำเหตุการณ์ตอนที่เราพบกันครั้งแรกได้ไหม นึกย้อนดูหน่อย สภาพแวดล้อมในตอนนั้นเป็นยังไง คนแรกที่เห็นคือใคร ประโยคแรกที่ฉันพูดกับเธอ คืออะไร ต่อไปพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน เธอรู้ไหมทำไมเธอถึงพูดสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ เป็นเพราะว่า ภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริง แต่ปกติการเล่าเรื่องโกหกมักเผยพิรุธออกมา ดังนั้นพวกเราต้องใส่ประสบการณ์จริงของตัวเองเข้าไป ไม่ให้เขาสังเกตเห็นได้ เธอดูนะว่าฉันพูดกับเขายังไง พวกเรา3 คนมาถึงทางเข้าสุสานและได้พบเทวรูปพระผู้สร้างองค์หนึ่ง พวกเราใช้วิธีคำนับยอมจำนนต่อพระเจ้า เปิดประตูใหญ่ของทางเข้าสุสานเพราะเปิดกลไกผิด พวกเราพบกับงูดำในสุสานโบราณ ผ่านการต่อสู้ระหว่างความเป็นความตาย พวกเราผ่านสะพานหยินหยางมาก่อน กลับมาอยู่ที่เดิมใหม่อีกครั้ง ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผมคือประตู12 บานที่เหมือนกันเป๊ะ ผมต้องเลือกประตู1 บานที่ถูกต้องเข้าไปยังสุสานหลัก โชคร้ายตรงที่ ผมเลือกประตูผิด เปิดกลไกภายในสุสานโบราณ ลูกธนูทำให้ท่วนยิงออกมา บาดเจ็บล้มตายอย่างหนัก พวกเราบรรดาคนที่รอดชีวิต หนีเข้าไปในห้องลับ ต้องเลือกใบที่ถูกต้องจากในบรรดาโลงศพทั้งหมด24 ใบ แต่คำตอบที่ถูกต้องกลับเป็นสิ่งอื่น มีสิงโตหินขนาดยักษ์2 ตัวยืนอยู่ในสุสานหลัก จังหวะที่พังทลายลงมา ผมคว้ามาดเวลาเอาไว้ วินาทีที่ผมตกลงมากลับมายัง12 ชั่วโมงก่อน เธอเข้าใจหรือยัง หากทุกอย่างราบรื่นพวกเราจะจี้ประสงค์ ให้เขาบอกเบาะแสของเสียวเสวียมา ใช้เสียงนกหวีดสั้นเป็นสัญญาณ ให้เขาเรียกเธอขึ้นรถ หากแผนล้มเหลว พวกเราจะขับรถมา ใช้เสียงนกหวีดยาวเป็นสัญญาณ ล่อเป้า เธอฉวยโอกาสหนีไปทางทิศใต้ อย่าหันกลับมา ตอนจบของเรื่องนี้ พวกเราทุกคนต้องรอด เสียวเสียอยู่ที่ไหนเฮ้ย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 บอกมาเสียวเสียอยู่ที่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียอยู่ที่ไหนเฮ้ยเฮ้ย แกอย่าหวังจะได้รู้
ครั้งนี้อาจารย์โกรธแล้วจริงๆ ไปลูก เธอหลบอยู่ที่นี่อย่าออกมานะ อาจารย์พวกเราสำนึกผิดแล้ว พวกนาย2 คนยื่นมือออกมา ผบตรพบผู้ต้องหาเสียชีวิต2 คนเสียชีวิตบนท้องถนนผู้ต้องขังเข้ามอบตัวนักพาตัวคุณเรื่องอื้อฉาวที่สุดในเมือง การประท้วงของประชาชนนายกเทศมนตรีออกจากตำแหน่ง ตัวประกันได้รับการช่วยเหลือ ลูกสาวเทศมนตรีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ด้วยนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เสี่ยวเสี่ยวเธอเป็นยังไงบ้าง ไม่บาดเจ็บใช่ไหม ฉันกับอาจารย์ต้องเดินทางไกลแล้ว เธอต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ทำได้ไหม